ติดตามอัปเดตสภาพอากาศวันที่ 21 เมษายน 2569 ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 เมษายน 2569 บริเวณประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นรอบที่ 2 โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางแห่งปัจจัยที่ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นรอบที่ 2 ก็คือปัจจัยเดิมเลยนะครับเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมนั่นเองและถ้าหากว่าเราดูจากแนวโน้มสภาพอากาศตามการอัปเดตของโมเดลในรอบนี้รอบที่ 2 อาจจะมีปริมาณของฝนฟ้าคะนองหนักกว่ารอบแรกใครที่พลาดรอบแรกไปเตรียมรับมือรอบที่ 2 ได้เลยครับ